กับความสุขที่เราได้เจอน้องเนเน่แล้วเราให้คนอื่นสัมผัสดีกว่านะครับ make sure 30 แต้มนะครับ30 แต้มนะไม่ใช่1แต้มไม่ใช่1แต้มต่อ1คนตั๋วใบนั้นมีชื่อจ่าโอพิมพ์อยู่บนหน้าตัวชัดๆมีวันที่มีที่นั่งมีชื่อสถานที่ครบเป็นตั๋วที่จองเอาไว้ตั้งแต่วันที่ยังไม่มีใครรู้เลยด้วยซ้ำว่าน้องเนเน่จะได้ขึ้นเวทีคืนไหนพอมีข่าววงในหลุดออกมาปุ๊บแกกดจองวันนั้นทันทีแต่พอถึงคืนจริงที่ทุกคนรอคนที่ถือตั๋วใบนี้กลับจะได้ไม่นั่งอยู่ในฮอลล์แกยกให้คนอื่นไปแล้วเรียบร้อยและที่คุณผู้ชมต้องฟังให้จบคือเหตุผลจริงๆที่แกไม่ไปไม่ใช่เรื่องน้ำใจอย่างเดียวแกบอกเองเลยว่ามีอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นเหตุผลหลักและข้อนั้นแหละที่ทำให้คนไทยใน LA ทั้งย่านต้องเปลี่ยนแผนตามกันทั้งหมดเริ่มจากภาพในคลิปก่อนนะฮะจ่าโอชูตั๋วให้ดูกับกล้องแล้วบอกว่ายกให้ท่านอื่นไปแล้วเหตุผลชั้นแรกคือแกมองว่าตัวเองมีโอกาสเข้าถึงน้องเยอะแล้วได้เจอตัวจริงแล้วได้โอบกอดแล้วส่วนพี่น้องคนไทยในอเมริกาอีกหลายคนที่จองไม่ทันไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะได้เห็นน้องบนเวทีแกเลยยกให้คนที่อยากไปจริงๆแล้วก็รีบบอกคนดูว่าอย่าเพิ่งตกใจไม่ใช่ว่าไม่อยากไปครับแต่เชื่อว่าแบ่งกันได้ก็แบ่งเอาละนี่คือน้ำใจที่สุดยอดของจ่าโอเลยละครับและเหตุผลอีกอย่างคือจ่าโอบอกว่าเข้าไปในฮอลล์แล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยนั่งดูเฉยๆตะโกนเชียร์ตามใจก็ไม่ได้เพราะเป็นการถ่ายรายการทีวีมันจะมีคนคอยคุมคิวเสียงอยู่ในห้องนั้นขอเสียงหน่อยตบมือหน่อยให้ทำแบบนี้ทำแบบนั้นคือคนดูในฮอลล์มีหน้าที่เป็นเสียงประกอบให้กล้องไม่ได้มีหน้าที่เชียร์ตามใจตัวเองแล้วเร่งเวลานี้หนักกว่าอีกตั๋วระบุให้เข้าไปบ่าย 2แต่การแข่งเริ่ม 5 โมงเย็นแปลว่าต้องนั่งรออยู่ตรงนั้น3 ชั่วโมงเต็มๆและถ้าอยากได้ที่นั่งดีๆก็ต้องไปตั้งแต่เที่ยงจ่าโอพูดคำนี้ซ้ำหลายรอบในคลิปเลยว่ามันเยอะมากๆคือใช้เวลาไปครึ่งวันเพื่อจะได้นั่งเงียบๆอยู่กับที่ถ่ายรูปก็ไม่ได้ไลฟ์ก็ไม่ได้เก็บบรรยากาศอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นคุณผู้ชมลองคิดตามนะฮะของอย่างเดียวที่มีค่าที่สุดในมือคนไทยคืนนั้นคืออะไรคำตอบคือโทรศัพท์ในกระเป๋าและการเข้าไปนั่งในฮอลล์แปลว่าคุณต้องเอาของชิ้นนั้นเก็บใส่กระเป๋าไปครึ่งวันโทรศัพท์ที่ปิดอยู่เนี่ยมันโหวตไม่ได้ครับนี่แหละคือจุดที่ทำให้ตัวจ่าโอเองตัดสินใจว่าอยู่ข้างนอกมีประโยชน์กว่าพอตัดสินใจแล้วเสร็จปุ๊บแกก็ประกาศเลยว่าจะไปประจำการอยู่หน้าร้านอาหารโอชาเลขที่5310ในย่านไททาวน์ตั้งแต่5 โมงเย็นยัน 4 ทุ่มตามเวลาที่โน่นตั้งจอทีวีใหญ่ๆดูด้วยกันตะโกนได้เต็มที่ไลฟ์ได้ใช้โทรศัพท์ได้ไม่มีใครมาสั่งให้ตบมือตอนไหนทีนี้มาถึงเรื่องที่ผมว่าเป็นหัวใจของคลิปนี้จริงๆจ่าโอย้ำกับคนดูว่าใครที่โหวตได้ขอให้แน่ใจว่าใช้ครบ30 แต้ม30นะครับ30ไม่ใช่1แต้มต่อ1คน1 คนมี30 แต้มจะเทให้น้องเนเน่หมดเลยก็ได้หรือจะแบ่งไปให้คนอื่นที่ชอบด้วยก็ตามใจแต่ตัวแกเองบอกชัดว่าเทให้เนเน่ครบ30ทำไมต้องย้ำขนาดนั้นมันมีเหตุผลของมันอยู่นะฮะคนไทยเราคุ้นกับคำว่า1 คน 1 เสียงมาตั้งแต่เข้าคูหาเลือกตั้งกาเสร็จก็พับใส่หีบแล้วเดินออกจบพอเจอเวทีอเมริกันที่นับกันคนละระบบหลายคนเลยกดโหวต1 ครั้งแล้วปิดเครื่องนอนทั้งที่ของจริงคือรอบแสดงสดซีซั่นนี้เขาเปิด3 ช่องทางละ10 ครั้งคือเว็บของช่องแอปของรายการแล้วก็ TikTok ซึ่งช่องทาง TikTok เนี่ยเพิ่งมีปีนี้เป็นปีแรกรวมกัน3 ช่องทางก็เป็น30ใครใช้ทางเดียวก็ได้แค่10หายไป20 แต้มโดยไม่รู้ตัวพูดง่ายๆก็คือคนไทยในอเมริกา1 คนที่เข้าใจระบบมีค่าเท่ากับคนที่ไม่เข้าใจ3 คนฐานเสียงคนไทยในอเมริกาทั้งประเทศมีอยู่ราว 340,000 คนในเขต LA เองก็ราว 30,000 ตัวเลขมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยเมื่อเทียบกับคนอเมริกันทั้งประเทศเพราะฉะนั้นทุกแต้มที่ตกหล่นเพราะความไม่รู้มันคือของหายที่เอาคืนไม่ได้และนี่คือเหตุผลที่ทำให้คนคนหนึ่งยอมทิ้งตั๋วที่อุตส่าห์จองไว้ออกมายืนตะโกนอยู่ริมถนนแทนแล้วยืนริมถนนมันได้อะไรเพิ่มอีกจ่าโอเรียกสิ่งนี้ว่าขาจรครับคือคนที่เดินผ่านไปมาในไททาวน์ยังหาคะแนนได้จนวินาทีสุดท้ายนึกภาพตามนะฮะย่านนั้นเป็นถนนที่มีร้านไทยเรียงกันเต็มไปหมดเย็นวันอังคารคนก็เดินหาข้าวกินตามปกติเดินมาเจอจอใหญ่เจอคนไทยยืนรวมกลุ่มเจอเสียงเชียร์แวะดูสัก5 นาทีมีคนเดินเข้าไปสอนให้กด3 ช่องทางเดินออกมาพร้อม30 แต้มที่เมื่อกี้ยังไม่มีในระบบอุ๊ยตายนี่มันเปลี่ยนคนเดินหาข้าวเที่ยงให้กลายเป็นคะแนนเลยนะเนี่ยเอาละกลับเข้าเรื่องส่วนที่ตั้งกันไว้มี2 จุดแรกคือวัดไทยLAจุดที่2คือหน้าร้านโอชาในไททาวน์ที่จ่าโอจะไปยืนเองและตรงนี้แหละที่ผมฟังและสะดุดที่วัดไทยเขาไม่ได้แจกน้ำเปล่ากับขนมปังกรอบนะฮะเขาระบุเมนูมาเลยว่ามีเกี๊ยวน้ำหมูแดงแจกมีขนมแจกมีเครื่องดื่มแจกจ่าโอถึงกับพูดในคลิปว่าน้ำตาจะไหลเพราะมันคือคนหลายคนมารวมตัวกันทำอาหารแจกเพื่อเรื่องแบบนี้คุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะว่าทำไมต้องเป็นเกี๊ยวน้ำหมูแดงไม่ใช่พิซซ่าไม่ใช่ไก่ทอด
คนไทยที่อยู่เมืองนอกมา10 ปี 20 ปี สิ่งที่คิดถึงที่สุดมันไม่ใช่ธงชาติ มันคือกลิ่นน้ำซุปกับหอมเจียวที่กินตอนอยู่บ้าน ของกินแบบนี้มันดึงคนออกจากบ้านได้จริง และประโยคที่ผมว่าฉลาดที่สุดในคลิปทั้งคลิปคือประโยคนี้ครับ แกบอกว่าโหวตไม่ว่า แต่คุณมาดูโชว์กับเราก็จะให้ คือไม่ตั้งเงื่อนไขเลย ไม่ต้องกดอะไรก่อนถึงจะได้กิน มาก็ได้กิน มันเลยไม่มีกำแพงให้คนลังเลว่าจะเข้าไปดีไหม พอเข้ามาแล้วกินไปดูไป เห็นคนข้างๆกดโหวตยังไงก็หยิบโทรศัพท์ตาม อันนี้มันเป็นธรรมชาติของคนอยู่แล้วนะ และเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีแค่จ่าโอคนเดียวคิดนะฮะ มันมีระบบหลังบ้านที่วางกันมาเป็นสัปดาห์แล้ว วันที่ 19 สิงหาคม ที่สถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิส มีการนัดประชุมรวมพลังกันตอน 10 โมงครึ่ง โดยมีคุณตันพัฒนะ กรรมการบอร์ดวัดไทย LA เป็นตัวประสาน มีกงสุลชนะเมียงเจริญ และผู้แทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน LA เข้าร่วม แถมยังต่อสายประชุมออนไลน์ไปหาผู้นำชุมชนคนไทยอีกหลายเมือง เสร็จจากวงประชุมนั้นปุ๊บ เสาร์อาทิตย์ที่ 22 กับ 23 ที่ผ่านมา วัดไทย LA ก็กางเต็นท์ตั้งจุดช่วยโหวตกลางตลาดวัดเลย มีอาสาสมัครนั่งสอนกันตัวต่อตัว สมัครบัญชียังไง โหลดแอปยังไง สร้างบัญชี TikTok ยังไง แล้วเปิดคลิปการแสดงของน้องให้ดูไปด้วย ที่เลือกจังหวะตลาดวัดเพราะวันนั้นมีชาวต่างชาติเดินเยอะไม่ใช่แค่คนไทย แล้วยังมีการพิมพ์โฟสการ์ดรูปน้องเนเน่พร้อมลายเซ็นแจกอีก 5,000 ใบ แต่มีจุดหนึ่งที่ผมว่าน่านับถือมากนะครับ ทั้งฝั่งของตัวคุณตันเนี่ยย้ำชัดเลยว่าอาสาสมัครจะไม่มีการโหวตแทนใครเด็ดขาด ช่วยได้แค่สอนให้เขากดเป็นด้วยตัวเอง เพราะรายการเขามีกติกาของเขาอยู่ คือช่วยเต็มที่แต่อยู่ในกรอบ ไม่เอาทางลัดที่จะทำให้คะแนนน้องเป็นโมฆะทีหลัง ทีนี้มีคนถามกันเยอะว่าแล้วจออยากกลางไทม์สแควร์ที่คนไทย100 คนไปขึ้นน่ะมันช่วยเรื่องคะแนนไหม ตอบตรงๆคือมันเป็นคนละเกมกันเลยฮะปรากฏว่าภาพขึ้นจอจริงแล้วเรียบร้อย มีคนไทยไปยืนถ่ายคลิปหน้าจอนั้นมาลง TikTok ให้เห็นกันแล้วด้วย แต่ระบบนับคะแนนของรายการเขาผูกกับที่อยู่ในอเมริกาและเปอร์โตริโกเท่านั้น เครื่องไหนที่สัญญาณชี้ว่าอยู่นอกพื้นที่กดยังไงก็ขึ้นว่าไม่มีสิทธิ์ พูดง่ายๆคือจอที่นิวยอร์กทำหน้าที่ปลุกใจกับสร้างกระแส ส่วนคนที่กดปุ่มได้จริงคือคนที่ยืนกินเกี๊ยวอยู่หน้าจอทีวีที่ LA 2 อย่างนี้ต้องมีคู่กัน ขาดข้างใดข้างหนึ่งก็ไม่ครบอ้าวแล้วรอบก่อนหน้านี้ผลออกมาเป็นยังไงบ้าง อันนี้สำคัญมากเพราะมันคือแบบทดสอบที่บอกเราว่าระบบนี้โหดแค่ไหน คืนกลุ่มแรกเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม มีผู้เข้าแข่ง 11 ชุดขึ้นเวที ผลออกมาคือฮาร์รี่แมนเดลกดปุ่มทองสดๆกลางรายการ ส่งวง 100 Fingers เข้ารอบชิงไปเลย 1 ชุด ที่เหลือผ่านด้วยคะแนนโหวตอีก 3 ชุด คือ Olivia Belfast Royal Lasers และ Luke Talento ส่วนอีก 7 ชุดกลับบ้าน และใน 7 ชุดที่ตกรอบนั้นมีชื่อคริสโซซาอยู่ด้วยครับ คุณผู้ชมจำได้ไหมฮะว่าคนนี้คือ1 ใน 4 คนที่ฮาวิคัดมาพร้อมน้องเนเน่ตั้งแต่รอบเรียกกลับ ผ่านด่านเดียวกันมาไกลเท่ากัน แต่พอเจอด่านที่ตัดสินด้วยเสียงคนดูล้วนๆก็จบตรงนั้น คือมันต้องเข้าใจก่อนว่ารอบนี้ไม่มีกรรมการมาช่วยอุ้มไม่มีปุ่มเซฟไม่มีไวล์การ์ดฝีมือกับกองเชียร์ต้องมาพร้อมกันถ้ามีอย่างเดียวคือจบแล้วคืนของน้องเนเน่ล่ะต้องไปชนกับใครบ้างอันนี้แหละที่ผมเก็บไว้เล่าท้ายสุดรายชื่อ11ชุดของคืนวันที่ 25 ออกมาแล้วครับนอกจากน้องเนเน่ก็มีRhythm Patrox และ Veronica Goroshkova ใน 11 ชุดนี้จะรอดไปต่อได้แค่ 4 คือ 1 ชุดที่กรรมการกดปุ่มทองสดกับอีก 3 ชุดที่คะแนนโหวตสูงสุดเหลือ 7 ชุดกลับบ้านเหมือนคืนก่อนโอ้โห 4 จาก 11 นะครับนี่คือเหตุผลทั้งหมดว่าทำไมผู้ชายคนหนึ่งถึงยอมทิ้งตั๋วที่ตัวเองอยากได้ที่สุดแล้วออกมายืนหน้าร้านอาหารพร้อมโทรศัพท์ที่เปิดใช้ได้เพราะที่นั่งไม่ฮอให้ได้แค่ความทรงจำแต่ที่ยืนริมถนนให้แต้มที่นับได้จริงหมดเวลานัดกันไว้แล้วบ้านเราดูสดกันเช้าวันพุธที่ 26 สิงหาคม 7 โมงเช้าหน้าต่างโหวตจะปิดตอน 6 โมงเย็นวันเดียวกันตามเวลาไทยแล้วผลว่าใครไปต่อจะรู้กันเช้าวันพฤหัสที่ 27 ส่วนที่ไทยทาวน์คืนนั้นจ่าโอทิ้งไว้อีกประโยคว่าพอน้องแข่งเสร็จราว 2 ทุ่มก็ไม่มีอะไรต้องทำต่อแล้วน้องอาจจะตามมาที่งานก็ได้ถ้าโผล่มาจริงคนที่ยอมสละตั๋วเข้าฮอก็จะได้เจอน้องอยู่ดีนั่นเองครับ